เราเดินทางมาถึงโรงแรม Riverside Bangkok แล้ว เข้าไปข้างในกันเรากำลังเดินไปลงทะเบียนลงเรือกันดูสมาชิกวันนี้มีสมาชิกกันกี่คนไหนเข้าเฟรมหรือยังเข้าเฟรมหรือยังเข้าเฟรมหรือยังโอ้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามทำไมต้องคอเอียงงั้นด้วยล่ะหนึ่งสองสามแช่โอเคไปนู่นไปลงทะเบียนก่อนค่ะไปลงทะเบียนกันเลยตรงที่นั่งติดสติ๊กเกอร์เลขข้างล่างคือสำรองนั่งชั้นล่างสำหรับกรณีสมบัตินะครับยังงงพร้อมไปเลยไปลงเรือกันค่ะ Riverside Bangkokระวังนะครับระวังนะครับโอ้พัดลมห้องน้ำเย็นมากเลยว้าวสวยงามมีบาร์น้ำนะครับเป็นซุ้มส้มตำซุ้มยำมีซีฟู้ดครับมีซีฟู้ดแยกสเต็ก900ครับตัวละ900 บาทนี่เป็นซุ้มเครื่องดื่มซาเซมิแซลมอนซูชิโซนอาหารฝรั่งสปาเกตตี้ส้มซอสไปดูโต๊ะของเราเลยนัมเบอร์อะไร469โอ้โหหน้าเวทีเลยเดี๋ยวจัดให้พิธีเลยเนี่ยริมสะพานสังฮีนักดนตรีครับหล่อๆนี่นั่นเลยบรรยากาศริมแม่น้ำสะพานพราม8
ยเรือโครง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 หนูนั่งไหนลูกนี่เป็นซุ้มผลไม้นี่จะเป็นโซนของหวานขนมเค้กนี่เหมาะสำหรับเด็กๆเลยโอ้มีเค้กมีเค้กส้มมีช็อกโกแลตมีวุ้นมีอะไรเนี่ยโอ้ยได้ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับตรงนี้จะเป็นหอยนางรมนี่เป็นข้าวผัดข้าวขาวต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานผัดมันหมึกน้ำพริกลงเลยโซนของทอดหมูแดดเดียวมีราบด้วยมีเกี๊ยวทอดมีผักสลัดรวมมีหลายผักมากเลยลากกันสั่งสิเอามาพร้อมสเต็กนั่นแหละพี่ผมเอาเนื้อ2เนื้อเลยเหรอแซลมอน2เนื้อ2เอาเนื้อกับแซลมอนครับน้ำอะไรดีพ่อผมกินอะไรคะกินสเต็กแซลมอนใช่ไหมโอ้โหอร่อยไหมคะกูดไหมกูดโอเคเต็มโต๊ะจัดเต็มโต๊ะจัดไปเต็มโต๊ะก่อนเรือออกเราต้องจัดให้หนักสะพานสักทีไปนะแล้วเรือขนทรายเรือด่วนเจ้าพระยาเปลี่ยนที่อีกแล้วฝนลงมาชั้นล่างบรรยากาศภายในชั้นล่างครับผมเวทีตรงนี้มาสังฮีกำลังกลับลำใช่น่าเป็นเราสองป้าหลานก็มาสวีทกันเปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศเขาบอกมาว่าถ้ารอดใต้สะพานพระราม 8ให้ตะโกนเสียงดังๆแล้วจะโชคดีเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับใกล้ถึงแล้วสะพานพระราม 8นี่ใกล้ถึงแล้วเตรียมตัวนะสะพานพระราม 8ใกล้แล้ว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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจไปกินต่อไปเข้า เอาเหรอก็หา โอ้ยเดี๋ยวไม่เห็นหนึ่งสองสามทำไมหนึ่งสองสามสะพานพุทธแน่ๆเลยตรงนี้บรรยากาศก็ถึงหรือเปล่านี่สีรอใต้ท้องสะพานแล้วไหนหนูไปยืนข้ามพี่มังกรไปปลาบึกอยู่ข้างล่างครับ นี่ไงตรงนี้ก็เห็นนี่ฮะบรรยากาศก็จะมืดหน่อยเรือครับ เครื่องบินนู่นอาป้าเครื่องบินนู่น บรรยากาศยามค่ำคืน อาป้าจะเล่น ครับถึงแล้วครับ มีร้านญี่ปุ่น
ครับผม อ๋อถึงช้าทำมา ใช่ ข้าวค่ะ โอ้ถนนสะพานสวยเหมือนกัน ข้าวเราอยากกินข้าว จริงเหรอเกออยากกินข้าวจริงเหรอ บนหัวกลับแล้วไหนชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยเย้เราหมุนหัวกลับแล้ววิวสวยมากเลยว้าวข้างหลังเราเป็นเชียร์ที่หลังหมุนหัวกลับแล้วไปข้างบนกันฝั่งนู้นเอเชียทรีอีกแล้วนี่เย้เงี้ยว ได้เปล่า หอมนั่งไม่ยอมกลับเลยอ่ะดูเรือสวนกัน แล้วกระเป๋าสีชมพูอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง หนึ่งสองสาม เราผ่านมาถึงไอคอนสยามแล้วฮะ ไม่รู้เลยฮะ4,000ใช่ไหมว้าวดูสิดูตึกข้างไอคอนสยามสิมิลเลนเนียมนิวตันใหญ่ดูเชอราตันดูเรือฝั่งนู้นสิสวยกันเลยไหมครับโอ้สวยไหมสวยไหมครับสวยนี่ถ่ายให้ยืนตรงไหนก็ได้ หลังมันไม่สวยต้องมาดู มุมนี้มุมอะไร River City อ่ะ นี่ถ่ายแล้วลูกเขาไม่ก็ได้นะครับ River City ท่าเรือสีพระยาโอ้ดูเรือลำนี้ที่สีชมพูหอบขึ้นบนเวทีเลย
อนบอกไม่มีใครส่องไฟให้เลย ตกเวทีนะ โอ้ฝั่งนู้นคนเยอะมากเลยคนเยอะดีจัง หมูไม่เชื่อเลยหมูไม่เชื่อเลย โอ้ใกล้ชิดใต้สะพานมากเลย วางหัวนะวางหัวนะถึงนะเนี่ย วันละครั้งผมถามพี่ยามถามทัพเรือ เดี๋ยววัดพระแก้วค่อยลง พูด หรือลงไปแล้วค่อยขึ้นมาใหม่กันเลยถ่ายไหมตรงนี้ คนขโมยแล้วมั้งกระเป๋าอ่ะชมพูอ่ะ ดูวิวสองฝั่งแม่น้ำกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
มีการเป็นที่ท่านผู้ใช้บริการเรือทุกท่านเองนะเป็นการบริการพวกเราทั้งของท่านที่ดีนะจะนำมาโดยสวัสดีครับทุกท่านเลยครับ ไปเลย เราลองกันครับ เทียบท่าแล้ว สนุกอ่ะโอ้เต้นได้อยู่เลยดีมากมาก ไปกันเถอะ ไหลหัวเปียกหมดเลย เต้นสนุกเลยอ่ะ เล่นสนุกเลยอ่ะ เย้ อย่างนี้ด้วยเหรอได้เลยนะทำไมดิ เก็บตกแม่ก็ลูกกันไป เร็วดีสิลูก ก่อนกลับ เดินไปถ่ายแล้ว ทำไมล่ะ ไปเดี๋ยวพวกมาถ่ายด้วยปะไปมาถ่ายรูปกับพวกเราหน่อยแล้ว 3:30เทียบท่าบายบายริเวอร์ไซด์แบงคอก